เรื่องหลอนๆสองบรรทัดตอนนึกว่ากระจกวันนี้ผมและเพื่อนๆพากันไปสำรวจบ้านล้างกันระหว่างที่เดินดูรอบๆบ้านก็ไปเจอกระจกบานหนึ่งเงาในกระจกนั้นดูโทรมมากๆเมื่อเดินดูรอบๆแล้วกลับไม่พบเจออะไรพวกเราจึงพากันเดินออกมาแต่พอออกมาด้านนอกเพิ่งจะรู้ว่ากระจกเมื่อกี้มันคือหน้าต่าง